สุดดำค่ะหรือเจเรียมเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือคนมีเส้นค่ะเมื่อก่อนขายซีฟู้ดค่ะแต่ว่าด้วยเศรษฐกิจแล้วก็ราคาของที่แพงก็เลยเปลี่ยนมาขายก๋วยเตี๋ยวเรือ10 บาทแทนเพราะซึ่งที่บ้านมีสูตรอยู่แล้วซึ่งผลตอบรับก็ดีกว่าก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะคะขายแต่หมูนะคะก็จะมีเนื้อหมูมีตับและลูกชิ้นส่วนเส้นก็จะมีบะหมี่เส้นหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่แล้วก็วุ้นเส้นนะคะนี่แล้วก็จะมีพวกท็อปปิ้งทั้งหลายก็คือมีแคบหมูมีกากหมูมีเกี๊ยวกรอบนะคะจุดเด่นของเราก็คือกากหมูที่นี่และเกี๊ยวกรอบที่นี่จะขึ้นชื่อและลูกค้าก็ชอบทานมากก๋วยเตี๋ยวที่ลูกค้าสั่งมากที่สุดก็จะเป็นเส้นบะหมี่ที่จะทานเยอะบะหมี่เส้นหมี่แล้วก็เส้นเล็กและส่วนท็อปปิ้งที่ลูกค้าชอบที่สุดคือกากหมูและเกี๊ยวกรอบกากหมูและเกี๊ยวกรอบนี่เป็นอะไรที่ชูร้านเลยเพราะว่าถ้าวันไหนไม่มีลูกค้าก็จะกินแล้วไม่ฟินเลยอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ค่อยแฮปปี้กับการกินก๋วยเตี๋ยวเพราะมันมีกากและเกี๊ยวที่ร้านจะเด่นมากค่ะฝากร้านนะคะร้านก็อยู่ตรงท่าน้ำปากเกร็ดนะก่อนท่าน้ำปากเกร็ดนะคะเป็นซอยโรตัสเข้ามาประมาณ100 เมตรนะคะร้านจะอยู่ตรงข้ามกับเซเว่นนะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะคือ0982492628ค่ะถ้าหาไม่เจอเซิร์ช Google ก็เจอนะคะก็จะฝากนิดนึงนะคะตรงนี้เป็นสถานที่เที่ยวของปากเกร็ดนนทบุรีนะคะก็คือถ้าใครมาเที่ยวเกาะเกร็ดนะคะเข้าทางซอยโรตัสได้นะคะแล้วก็มาแวะทานร้านก๋วยเตี๋ยวนี้ได้นะคะราคา10 บาทราคาถูกค่ะใครๆก็ทานได้